นำกองทัพรัฐประหารยึดอำนาจล้มคว่ำสภาสื่อต่างประเทศรายงานข่าวใหญ่ว่าประธานาธิบดียุนซอกยอนผู้นำเกาหลีใต้แถลงข่าวทางโทรทัศน์ประกาศกฎอัยการศึกฉุกเฉินแล้วแต่งตั้งพักอันซูผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นผู้บัญชาการกฎอัยการศึกควบคุมสื่อทุกสำนักระงับพรรคการเมืองสั่งใช้ทหารกองกำลังพิเศษเฉพาะกิจเคลื่อนกำลังรถหุ้มเกราะพร้อมกำลังทหารราบจำนวนมากจากค่ายทหารออกมาเต็มท้องถนนอ้างว่าพรรคฝ่ายค้านเป็นพวกเดียวกันกับเกาหลีเหนือดังนั้นผู้ฝ่าฝืนกฎอัยการศึกจะถูกจับกุมโดยไม่ต้องมีหมายศาลมาตรการเหล่านี้จำเป็นในการปกป้องประเทศจากกองกำลังต่อต้านรัฐทำให้รัฐบาลเป็นอัมพาตเขาจะสร้างและจัดระเบียบระบอบการปกครองรัฐขึ้นมาใหม่ที่เป็นอิสระปกป้องประเทศที่กำลังตกอยู่ในห้วงแห่งความพินาศกำจัดกองกำลังผู้ต่อต้านรัฐให้เร็วที่สุดขอให้เชื่อมั่นในตัวเขาและอดทนกับความไม่สะดวกจะคืนความสุขให้ประชาชนทำให้ประเทศกลับมาเป็นปกติขอเวลาอีกไม่นานจากนั้นรถถังรถหุ้มเกราะและกำลังทหารที่ติดอาวุธปืนไรเฟิลและอาวุธดีๆตัวเปลี่ยนเกมจำนวนมากที่ซื้อมาจากสหรัฐและชาติตะวันตกได้มุ่งบุกเข้ายึดรัฐสภาทหารอีกชุดโรยตัวลงมาจากเฮลิคอปเตอร์ขัดขวางไม่ให้มีการประชุมสภาเนื่องจากตามกฎหมายเกาหลีใต้ไม่อนุญาตให้มีการจับกลุ่มผู้แทนหากสมาชิกรัฐสภาส่วนใหญ่ลงคะแนนเสียงเกินกึ่งหนึ่งรัฐบาลจะต้องยกเลิกกฎอัยการศึกด่านแรกทหารและตำรวจปะทะกับฝ่ายต่อต้านอำนาจรัฐที่ทางเข้ารัฐสภาทหารหน่วยรบในชุดเกราะพร้อมอาวุธปืนครบมือสามารถบุกเข้าไปในอาคารได้ด่านที่2ฝ่ายสภาจึงปิดประตูและสร้างเครื่องกีดขวางไม่ยอมให้ทหารเข้าเกิดการยื้อยุดฉุดกระชากปะทะกันฝ่ายทหารใช้แก๊สน้ำตาและเครื่องทุ่นแรงทำลายประตูผ่านเข้าไปได้พรรคฝ่ายค้านโวยว่าการประกาศกฎอัยการศึกกระทำความผิดทางอาญาทำรัฐประหารอย่างชัดเจนเรียกร้องให้สมาชิกรัฐสภาทั้ง2ฝ่ายที่ขณะนั้นที่มีราว190เสียงจากทั้งหมด300เสียงในอาคารที่ประชุมถูกปิดล้อมโหวตร่างกฎหมายยุติกฎอัยการศึกสมาชิกสภาฝ่ายรัฐบาลร่วมต่อต้านท่านผู้นำด้วยจากนั้นลงมติเป็นเอกฉันท์คัดค้านการประกาศกฎอัยการศึกของประธานาธิบดีแต่กระนั้นก็ยังคงมีผลบังคับใช้ตามรัฐธรรมนูญจนกว่าประธานาธิบดีจะยกเลิกคำสั่งอย่างเป็นทางการทหารและตำรวจจึงยังคงใช้อำนาจควบคุมจำกัดสื่อและควบคุมสิทธิเสรีภาพประชาชนล่าสุดประธานาธิบดีเกาหลีใต้แถลงระบุว่าเขายอมรับผลโหวตจากสภาและจะสั่งยกเลิกกฎอัยการศึกสหรัฐอังกฤษและเยอรมันออกแถลงการแสดงความวิตกกังวลอ้างว่าไม่ได้รับแจ้งล่วงหน้าในการประกาศใช้กฎอัยการศึกยึดอำนาจครั้งนี้ซึ่งสหรัฐมีทหารหลายหมื่นนายประจำอยู่ในเกาหลีใต้ปมเรื่องนี้มาจากเรื่องเงินร่างกฎหมายงบประมาณในปี 2568 ที่ท่านผู้นำต้องการทุ่มเงินซื้ออาวุธและทางด้านการทหารจึงเกิดม็อบประท้วงต่อต้านในเมืองหลวงกรุงโซลหลายครั้งจึงถูกเรียกว่ากองกำลังต่อต้านรัฐพวกโปรเกาหลีเหนือท่านผู้นำไม่ยินยอมให้มีการสอบสวนอิสระเกี่ยวกับเรื่องอื้อฉาวเงินถุงขนมที่เกี่ยวข้องกับภรรยาและเจ้าหน้าที่ระดับสูงผู้ใกล้ชิดประเมินว่าเกาหลีใต้ที่จัดว่าการเมืองดีอยู่ที่ทางแยก2แพร่งทางแรกคือให้กองทัพยอมจำนนต่อรัฐสภาและถอดถอนประธานาธิบดีออกซึ่งท่านผู้นำและเหล่าทหารจะโดนวิบากกรรมทางคดีอาญาที่ทำรัฐประหารล้มเหลวย่อมไม่มีใครชอบทางที่2ลุยต่อไม่ให้เสียของสั่งใช้กำลังกองทัพรัฐประหารซ้ำสองยุบทิ้งรัฐสภาและสถาปนาระบอบการปกครองทหารแบบเกาหลีเหนือยึดแนวยูเครนโมเดลที่ผู้นำหมดวาระแล้วก็ทำมึนไม่มีการจัดเลือกตั้งใหม่และไม่ยอมลงจากตำแหน่งแต่อ้างว่าเป็นประชาธิปไตยซึ่งชาติตะวันตกก็ยอมรับการปกครองพิลึกนั้นได้ไม่มีการโวยวายกดดันให้เลือกตั้งใหม่แต่อย่างใดขณะนี้เกาหลีใต้จึงอยู่ในสถานะของประเทศที่ปกครองโดยอำนาจนิยมจัดเป็นหนึ่งในท่านผู้นำหลายสิบชาติที่จับมือกับเซเลนสกี้อดีตผู้นำยูเครนหมดวาระที่ทุกคนเหล่านั้นล้วนจบไม่สวยไปแล้วนั่นเองโปรดกดไลค์กดแชร์พร้อมกดปุ่มติดตามไว้แจ้งเตือนตอนต่อไป